เชฟณรงค์ครับทำอะไรอยู่ครับทอดปูครับ So you took the crab out of the fish sauce and put it in oil? Yes book dog snow fly water แต่คุณเนี่ยทอดปูไฟแรงขนาดนี้ไม่กลัวเหรออันนี้มันจะติดนี่เห็นไหมโทษครับโทษครับไม่ติดกระทะนะครับไม่ติดกระทะติดหม้อแทนถุยไม่ติดครับอันนี้เป็นสูตรของกัวเตมาลาครับสูตรจากฝั่งกัวเตมาที่ส่งI got my eyes on you. Yes sir เชฟแฟนทำอะไรอยู่คะ